ลองถามทุกคนได้ ว่า อยู่ง่ายกินง่ายใช่ไหมพี่เกรซ อะไรก็ได้ที่อินบอกอ่ะต้องมี หมายความว่ายังไงอ่ะ ไม่ก็ค่ะน้องแหนงน้องแกะน้องแหนงน้องแกะน้องแหนงน้อง เฮ้ยโอ้แล้วกิน น้องแหนง ดูซิว่าใครเนี่ยจะเป็นไอ้ที่แพ้ เป๊ปซี่มิชชวนกินไก่วิชเจมไดโฟด วันนี้เชฟจะให้ผมทำอะไรดีครับ ช่วงฝึกหัดนี้ผมขยันมากๆเลยครับ ไหนเป็นเชฟจริงหรือเปล่าเนี่ยทำอะไรเป็นบ้าง ผมล้างผักหั่นเนื้อทำอาหารทอดผัดต้มลวกได้หมดเลยครับผม ไม่เชื่อมาหลอกฉันหรือเปล่าเนี่ย เป็นจริงครับ ไหนลองหั่นเนื้อตรงนั้นดูสิเฮ้ยให้มันมั่นใจหน่อยสิ ได้ครับเชฟ ไม่ใช่อย่างนั้น ได้ยังไง ดูนี่เดี๋ยวเชฟจะสอน มือซ้ายจับตรงนี้ไว้ให้มันมั่นคง มันคงมาก เอามือเราไปจับที่หัวเราไปจับที่ตัวเราไปจับที่ตูดอ่ะเอามือเราไปจับที่หัวไปจับที่ตัวเราไปจับที่ตูด เฮ้ยเชฟตั้งใจหน่อยสิ ไม่ใช่เจ๊กล้อเล่น โอ้ไอ้บ้าเอ้ย อ่ะสไลด์ไป หนึ่งเฮ้ย อ่า อาชา อันนี้คือเนื้อจะตกต้องรอรับเนื้อ อ๋อต้องรับยังไง รับ เดี๋ยว เนื้อ ผมรับเนื้อแล้วกันนะ นี่ ฉันไม่อยากขาดแต่มันน่ารักเกินไปอ่ะ เฮ้ยใครเนี่ย เฮ้ย สวัสดี ส ครับ วัสดีครับคุณลูกค้า เชฟสวัสดีครับเชฟสวัสดีครับเชฟ ไม่แล้วฉันไม่อยากขัดเนี่ยไม่ใช่แค่คู่นั้นนะคู่นี้ฉันก็ไม่อยากขัดฉันไม่อยากเดินตามด้วย ทำอะไรกันอยู่ล่ะครับเชฟ กำลังทำอาหารให้ลูกค้ากินอยู่ครับ แป๊บนึงนะขอเพิ่มเก้าอี้อีกหนึ่งนะมากันสามคู่ โอ้ยเขาขอโทษทีครับ อันนี้คือแขกสุดพิเศษ VIP ของร้านเรานะครับเชิญไปนั่งก่อนดีกว่านะครับผม ขอต้อนรับพี่เกรซพี่อิน พี่เจนนี่เข้าสู่รายการเป๊ปซี่มิชชวนกินไก่วิชเจมินาโปสวัสดีครับ สวัสดีครับหนุ่มๆสวัสดีครับ สวัสดีครับ มาถึงปุ๊บนะครับสั่งเป๊ปซี่มาก่อน นี่เอาโชว์ จะบอกว่านี่คือการรวมตัวของ Smart Girl and Sporty Boy เลยนะ ก็จริงจริง มันยังไงสิ Smart Girl ก่อน สมาร์ทเกิร์ล เป็นตำรวจปกติอะ คนละสมาร์ท ดูหน้าน้องงง คืออะไรอ่ะ ไม่เข้าใจ โชว์บัสเซอร์เขาหน่อย น้องแหนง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  ก็คือ ล่าสุดพี่เจนนี่ไปงานเกิดแม่แอนมายกขาได้ไม่ใช่หรอ อุ้ย คืออะไรจริงอ่ะ เมาเหรอคะ ไม่ตอนนั้นแก้วแรกด้วย พี่อะเคยไปเอเฟสเป็นการแสดงพื้นบ้าน แล้วฉันก็ได้แบบการแต่ตัวของแบบโนราน้องแหนงน้องแกะ เอาเลยอันดับโนตาโนราหนึ่งที แป๊บนึงนะกูยังปวดคออยู่เลยไม่ก็ทักน้องแหนงน้องแกะน้องแหนงน้องแกะน้องแหนงน้อง เฮ้ยโอ้โหแล้วกินเป็น น้องแหนง เอาดิเฮ้ยต้องเข้าอ่ะ แป๊บนึงนะเป๊ปซี่ถ้ามี4ภาคอะภาคใต้นะคะอย่าลืมนะคะ โอ้ยแต่ว่าพี่เจนนี่ยืดตัวได้เยอะมากนะครับ เพราะว่าเป็นแบบคนออกกำลังกายอยู่แล้วนะครับ มันเป็นทาเลนต์ของพี่มาตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว จะบอกว่า 3 คนนี้ออกกำลังกายเหมือนกันหมดเลย แล้ววันนั้นน่ะผมไปออกกำลังกายผมไปยิมด้วยครับช่วงนี้ออกกำลังกายใช่ไหมแล้วเจอพี่อินพอดีเทรนเนอร์คนเดียวกันเลย ยิมเดียวกัน ใช่ยิมด้วยกัน กำลังจะโพสต์เล่นท้องอยู่ ใช่กำลังแล้วพี่เกดพี่เกดออกกำลังกายไหมครับ ออกครับออกเหมือนกันครับ ช่วงนี้กำลังอินกับปั่นจักรยานเลย จริงเหรอ แต่ว่าไม่ได้นะ นี่คือการรวมดาว แต่ละคนนี่คือดีกรีไม่ธรรมดากัน 40 ดีกรี 40 ดีกรีเพชรดีกรี มีคนเคยเป็นคิวบอยCU คิวบอย12 ปีซ้อน เขายังเป็นได้อีก เดี๋ยวปีหน้าคนแอดมินลงเขาก็เป็นอีก คือยังไงพี่เรียน 12 ปีไม่จบ เกียรตินิยมนะ คนนี้เกียรตินิยมนะ ปี 4 ได้ 3.8 นะครับ ปีหนึ่งติด0เนี่ย ใช้อุตส่าห์พูดปี มาถึงยังไงจะเป็นถึง 4 12 ปีเลย สมัยยุคพี่ เราต่างกันเท่าไหร่นะ นี่คือปีอะไร2,000อะไร ผมเกิด2004 อุ้ย2006แกเท่าไหร่ 2009 อุ้ยพี่ เอาใกล้กันใกล้กันกัน อันนี้มีอะไรจริงบ้างไหมครับเนี่ย ยุคนั้นน่ะจะเป็นแบบคิวบอยนามสกุลคิวบอย อ่า BCC คิวบอยรู้จักไหม Bangkok Christian College แล้วก็ไปเป็นจุฬาคิวบอย เพจ Facebook ที่จะดังๆ
เลยของแต่ละมหาลัยเขาจะมีแบบจุฬาก็เป็น CU คิวบอยCU คิวเกิร์ลอะไรอย่างงี้ จุฬาแล้วก็มีธรรมศาสตร์ที่อยู่ อย่าบอกนะคนนี้เป็น TU Q Boy ด้วย เป็นซิกซี่บอย ซิกซี่บอยครับ ไม่จริงอันนี้ไม่จริงสุด เขาอยากอยู่แล้วนะอยากรู้เขาอยากอยู่แล้ว เดี๋ยวจัดให้เลยนะ baby รับรองเธอไม่ต้องกลัวว่าไม่เด็กจะไม่ทำให้เธอต้องเจ็บ baby ฉันรับประกันเลย baby ได้ลองจะต้องร้องขอชีวิตมาเป็นแฟน with me ได้ไหม ตอนนั้นผมก็มีคำถามเหมือนกันว่าทำไมอ่ะพี่ถึงแบบชวนพวกผมมาร้านเนี้ย ก็จริงๆแล้วอันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ได้กินข้าวกับน้องเจมส์น้องปูและพี่เจนนี่ด้วย และที่สำคัญเลยผมเพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่นแล้วคุณอินเขาไม่ได้ไปด้วย โว้ยก็เลยพามาแบบ ผมก็เลยมาชวนกินร้านอาหารญี่ปุ่น ซึ่งก่อนที่เราจะมาพูดถึงชื่อร้านน่ะผมต้องขอแนะนำนวลภาษาญี่ปุ่นก่อนนี่ครับมาอยู่ด้วยกันครับอิมครับฮาจิเมะมาชิเตะเกรดอินเดสโยโรชิกุโอนิกาชิมัส มือกูช่วยอะไรหรอเมื่อกี้ ไม่ก็จะพูดว่าอินเดสเฉยๆเกรดอินเกรดอิน แปลว่าอะไรที่พูดเมื่อกี้ แปลว่าสวัสดีครับยินดีที่ได้รู้จักนะครับผมเกรดอินครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับอันไหนๆเราก็ได้นำตัวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับเรามาพูดถึงร้านนี้ดีกว่ากับร้านที่มีชื่อว่าฮิโตริชาบูนะครับสาขาชิคราชพฤกษ์นั่นเองครับผม ความพิเศษเนี่ยพี่มันอยู่ตรงไหนอะพี่ ความพิเศษก็เพราะว่าได้กินกับทุกคนนี่ไงครับ แล้วผมไม่พิเศษเหรอครับ พิเศษก็มาได้มากับคุณนี่ไง เจ้า แต่ก่อนอื่นผมต้องเฮ้ย โป๊ะไหนพวกพี่เหรอ ผู้ชอบมันหวานเกินชอบมันคิ้วดี และร้านนี้ก็คิว วันนี้ก็เลยชวนมากินชาบูสุกี้ยากิโตฮิโตริชาบูนะครับสาขาชิคราชพฤกษ์นั่นเองครับที่สำคัญพี่เจนนี่เห็นเขาบอกว่าวัตถุดิบเนี่ยใช้ของพรีเมียมเลยใช่ไหมครับ ครับแล้วเขามีเป็นหม้อส่วนตัวด้วยเห็นไหมทีละหม้อแบบเนี้ยซึ่งจะบอกว่าที่นี่เขาใช้วัตถุดิบแบบพรีเมียมเลยนำเข้าจากหลายประเทศมาก อย่างที่ไม่ทานเนื้อที่นี่ก็มีเนื้อหมูไอเบริโกพอกด้วย มาจากไหนสเปนนะ สเปน ส นะ เปนนะ แม่ไม่มาพ่อไม่มาแต่ป้าน้ามา ไม่เกี่ยว แต่หมูไอเบริโกเนี่ยเป็นหมูดำคุณภาพเยี่ยมสายพันธุ์พิเศษนะคะจากประเทศสเปน เป็นนะ แต่ว่ามากินชาบูแบบนี้เนี่ยสิ่งที่ขาดไปไม่ได้เลยคือเป๊ปซี่เองนะครั คุณสุดยอด เพราะ Meals Better with Pepsi นะครับมื้อไหนก็อร่อยถ้ามีเป๊ปซี่ ชื่นใจแล้ว อาหารมาสักทีจ้ะ ไหนพี่สั่งอะไรมาบ้างครับผม พี่สั่งปืนลูกโม่มาค่ะ ทำอะไรครับทำอะไรครับ เอามายิงไอ้คนที่ใจร้ายกับเรา มันพูดไปเรื่อยแบบกลับไม่ได้อะมันพูดไปเรื่อยแบบกลับไม่ได้อะ ใช่ มีน้ำซุปถึง 6 น้ำซุปเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซุกี้ยากิซุปฮิโตริมีซุปคอมบุสาหร่าย ซุปทงคัตสึโคโร่ซุปทรัฟเฟิลโพริไพตันแล้วก็ซุปฮิโตริไคเซนเป็นซุปใหม่ล่าสุดสูตรพิเศษ ซึ่งทำมาจากเบสซีฟู้ดของหอยแล้วก็ปลาครับผม อุ้ยตรงนี้ฉันกินหมูคนเดียวเลยเหรอ นี่อยู่ตรงหน้าฉันหมดเลยนะคะ มีไอเบริโกพอกนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นคุโรบุตะก็จะเป็นสันคอแล้วก็3ชั้น ของผมนะครับจริงๆแล้วสำหรับใครที่รู้สึกว่ากินเนื้อแล้วอยากกินอย่างอื่นบ้างเราก็จะมีนี่นะครับปลาฮามาจิตรงนู้นเลยนะครับ ฮามาจิ ปลามาไดครับแล้วก็เซตทะเลรวมนี่เองนะครับผม แต่เดี๋ยวก่อนครับเชฟ ครับผม ใส่เนื้อให้มาทางนี้ครับ เพราะว่า อ๋อ ที่นี่มีถึง 3 เนื้อเลยนะฮะ ครับ อากิตะ A5 ก็มีโจโรสุ A5 ครับ แล้วก็มีชาบูตอง A5 เหมือนกันครับส่วนของผมครับมีซีฟู้ดบูตะดีไลเซตมองโกอิกาหรือว่าถ้าเป็นภาษาไทยนะครับหมึกกระดองญี่ปุ่นครับผม ถ้าเป็นภาษาลูล่ะคะลึกหมกแล้ว ครับผมเป็นเซต Historic Signature นะครับ A5 นะครับประกอบด้วยเนื้อโจโรสุ A5 นะครับเนื้อโทคุเซนโรสุ A5 แล้วก็เนื้อคาริบิ A5 ครับ เริ่มเลยได้ไหม เขาเริ่มกันแล้วค่ะ ตักให้ด้วย สุกี้ยากิสไตล์คันไซ ปกติเธอทำงานกันเป็นไงบ้าง ฉันเป็น extrovert ครับ introvert แต่คุณนี่ ex คู่แน่เลยอะ อินคู่เลยครับ
เอาดีๆ energy มึงหมดเฉยๆเปล่า ผมว่าผมไม่มีแรงเฉยๆสลับกันแหละพี่บางวันคนนี้ก็เป็น introvert บางวันคนนี้ก็จะเป็น extrovert แล้วแบบฉันเป็นเอกนะ เอ็กอะไรครับ เอกเมน พี่อินครับ ครับ พฤติกรรมการกินของพี่อินนี่เป็นไงบ้างครับ พฤติกรรมการกิน แปลกๆอ่ะเหมือนมันต้องเคาะชามข้าวแล้ววิ่งมากิน ปกติก็ถ้าโดนเรียก3 ทีก็จะรีบวิ่งมาครับ กินได้ทุกอย่าง ไม่จริงว่ากินได้ทุกอย่าง เพราะว่าผมได้อินไซต์มา ไปถ่ายรายการ High Season เนี่ย พี่อินบอกว่าไม่เคยเดินตลาดสดเลย เอ้ย แต่ไม่ค่อยเดินแบบไม่ค่อยมีโอกาสไง จริงเหรอ คือเป็นแบบติดแกรมลูกขนูอยู่ ใครโทรไปสัมภาษณ์อะครับขอบคุณนิดนึง เราไม่ได้ติดแกมแต่ว่ากรุงเทพมันไม่มีตลาดสดกรุงเทพมันไม่มีตลาดสด โอ้โหเต็มไปหมดเลย กรุงเทพทำตนไหน แบบอาจจะไม่ค่อยมีแถวบ้านถ้ามีก็อยากไปแต่จริงๆเราอะไรก็ได้ ที่เป็นคนง่ายๆใช่ไหมอะไรก็ได้ ลองถามทุกคนได้ ว่า อยู่ง่ายกินง่ายใช่ไหมพี่เกรซ อะไรก็ได้ที่อินบอกอ่ะต้องมี หมายความว่ายังไงอะหมายยังไง มาถึงว่าอินบอกว่าอินกินอะไรก็ได้เลยครับ ถูกก็เนี่ยหลักฐานที่ชัดเจน ถ้าเราอยากกินอะไรขึ้นมาปุ๊บแล้วเกิดที่นั่นไม่มีทำไง ก็ยอมเขาไปเลย ใช่ไหมเกสเกสตอบ ใช่ครับ อินจะเป็นอย่างนั้นเลยครับ อินจะไม่บอกให้ทีมงานหรือใครบอกว่าแบบอินอยากกินอันนี้ อินอยากกินอันนี้ โทษนะใครทำการบ้านมาเรื่องเนี้ยแม่นมากเลยอะ แกเขาพูดทุกที่ พูดถึงกินอาหาร แต่ผมอยากรู้ว่าคนรวยๆกินธุรกิจ10 ล้าน100 ล้านอย่างพี่เนี่ยเคยกินแพงสุดเนี่ยเท่าไหร่ เกือบ40,000 ปอนด์ 40,000เท่าไหร่อะ ประมาณล้านกว่าบาทฉันไม่ได้ออกเพื่อนฉันออก อยู่ลอนดอนไปดูบอลแล้วก็กินข้าวแบบกินจัดหลายคน10 กว่าคน กินอะไรอะพี่ มันคืออะไรอะอยากรู้อะ มันเป็นเมดิเตอร์เรเนียนพวกซีฟู้ดอะมีพวกแบบกุ้งแดงกุ้งอะไรอย่างเงี้ยเครื่องดื่ม1 2 3ไง ผมขึ้นเรื่องผมขึ้นไป10 ล้านพี่ มึงเริ่มจากเช็ดปากก่อน พอดีมันไม่อิ่มไงก็เลยกิน10 ล้าน ผมได้ยินมาว่าแก๊งนี้เนี่ยเป็นสายบุญด้วย พี่เกณฑ์เนี่ยไปปฏิบัติธรรมแล้วได้เลขมาด้วย ต้องแก้ตัวก่อนทีมงานคือเขาถามมาว่ามีเรื่องอะไรที่ทำให้รู้สึกว่าเรายังไปปฏิบัติธรรมอยู่ เพราะว่าจริงๆแล้วผมอะไปปฏิบัติธรรมอะตั้งแต่ยังเรียนอยู่ปี จริงหมอ 4 คือช่วงนั้นมันรู้สึกว่าแบบเรื่องนู่นเรื่องนี้มันทำให้รู้สึกว่าเราอยากหนีไปอยู่คนเดียวจังเลย หรอ ใช่ อุ้ยเธอติดนะ ถามเพื่อนวันนี้เพื่อนที่เคยไปวัดนั้นอะไรเงี้ยครับวัดสมพนัสปั๊บอีก2 วันผมก็บินเลยแล้วก็ไปเลย คนเดียว คนเดียวแบบอยู่ประมาณ7-8 วัน จังหวัดอะไรพี่ สกลนครครับ อ๋อ ครับ บ้านเกิดแม่ผมเลย วัดป่าสมพนัสแม่รู้จักป่ะ รู้จัก เราไปบ่อยอ่ะไปทุกปีแล้วมันรู้สึกว่าทำไมมันไม่ค่อยได้อะไรเลยอ่ะไม่รู้สึกว่าเราอยากได้แบบอะไรที่มันมากกว่านี้อ่ะนอกจากความสงบของตัวเองอะไรเงี้ยก็เดินจนเท้าแตกตีนแตกอะไรเงี้ยพี่แบบ เดินไปไหน เดินจงกรมเดินทั้งวันอ่ะเดินวันละ10 กว่าชั่วโมงอะไรเงี้ยเดิน โอ้ วน โห ไปวนมา นานมาก พอมันแก่แล้วเนาะเราก็เริ่มแบบปวดเมื่อยกล้ามเนื้อร่างกายค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยใช่ทำไปทำไมก็เลยนึกในใจว่าถ้าผมมาถูกทางอ่ะหรืออะไรสักอย่างอะไรก็ได้อ่ะมันดลใจให้ผมรู้ว่าถูกแล้วนะแล้วผมก็เดินไปเดินมาแบบเริ่มง่วงๆแล้วเริ่มจะหลับอยู่ดีๆมันมีใบไผ่อะพี่ตกลงมาไม่พอมันตกลงมาใช่ไหมครับมันก็ตกมาเป็นตัวเลขเลยพี่ผมยังจำเลขได้อยู่เลย ผมจำได้เลย กี่หน่วย 47 อันนี้คือไม่ใช่เกมจริงหรือหลอกไม่ใช่ใช่ไหมครับ ไม่อันนี้ เชื่อหรือไม่ อันนี้จริงพี่ก็ไม่รู้ว่าแบบมันจะจริงหรือเปล่าก็เลยลองไปซื้อดูตอนกลับมาอะไรเงี้ยไปมาถูกก็เลยได้ตังค์มานิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ย จริงเหรอถูกด้วยเหรอ ถูกแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่เป็นหลักสำคัญ แค่รู้สึกว่ามันทำให้พี่รู้สึกว่าคงถูกแล้วแหละคงมีอะไรมาบอก เรื่องพี่เกดว่าเด็ดแล้ว เรื่องพี่อินเด็ดกว่า อย่าบอกว่า3 ตัวนะนี่2 ตัวนี่ได้3 ตัวมาเหรอ รางวัลที่ 1 คือพี่อินเนี่ยเจอผีจริงป่ะผมไม่รู้ว่าพี่เคยเจอผี ขอเล่าให้ฟังก่อนพิสูจน์เอง คือเราอะไปถ่ายรายการที่วัดอรุณ วัดอรุณ แล้วก็พักกองเสร็จเราก็ไปนั่งแบบ คือเขาเป็นศาลาแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าอาสนะใช่ปะที่พระนั่งอะแต่มันเป็นเหมือนอาสนะโบราณอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปนั่งพักบนนั้นเพราะเราไม่รู้ก็มีคนแบบที่เขาอยู่วัดอะเขามาทักว่าเฮ้ยอันนี้นั่งไม่ได้นะ แบบว่าเป็นเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยสักอย่างอะไรเราก็ไม่รู้แล้วก็โอเคเราก็ออกมาอะไรเงี้ยถึงบ้านก็จะนอนเวลานอนเราก็จะเล่นมือถือใช่ปะแล้วก็ปิดไฟในห้องคือมันก็จะมีแสงอย่างเดียวคือแสงจากหน้าจอมือถือ แล้วพี่อะก็เห็นแบบแวบๆปลายตาเห็นเป็นเหมือนคนแวบๆแต่เข้าใจคำว่าคนไม่เชื่อปะพี่ก็ไม่เชื่อแต่พี่ก็อัดพลิกตัวอะไรอย่างเงี้ยพอพลิกตัวก็เห็นแวบๆอีกคุยโทรศัพท์เสร็จตอนคุยโทรศัพท์ใช่กดวางปุ๊บแล้วเอาจังหวะที่เอามือถือลงแล้วไม่มีอะเจอแบบ4 คูณ 100วิ่งทะลุตัว
วิ่งเข้าหาเธอเหรอ เหมือนในหนังเป๊ะ เหมือนในหนังเป๊ะ เคยเจอคำว่าน้ำตาแตก4 สายปะ จริงเหรอ ป้าบป้าบ4 สายแบบร้องไห้ทันทีอ่ะร้องไห้ทันทีอ่ะก็ตกใจมากก็แบบรีบเอามือตบไฟหัวเตียงจ้าเปิดไฟปุ๊บแล้วก็น้ำตาแบบมันร้องไห้เองอะน้ำตาแตกอ่ะ4 สายอ่ะวันต่อมากูก็ถ่ายซีรีส์กูก็เล่าให้ AR ฟังเฮ้ยแบบเมื่อคืนเหมือนเจออะไรอย่างงี้ด้วยว่ะถามว่าใช่คนแก่หรือเปล่า ใช่คุณลุงผมยาวๆผมขาวๆใส่ชุดขาวๆหรือเปล่าเป๊ะ AR คนนั้นนะเหมือนเขาแบบมีเซนส์เนาะมองเห็นผีได้เลยเขาบอกว่าเป็นเจ้าที่ของเราเอง ที่มาเอาสิ่งที่ตามเราอะออกไปคิดว่าเขาไม่ได้หลอกเราให้กลัวแต่น่าจะหลอกอย่างอื่นที่ตามเรามากกว่า ถามทุกวันนี้เชื่อเรื่องผีหรือยัง ไม่เชื่อ ก็ยังไม่เชื่อ ก็ยังไม่เชื่อก็ยังคิดว่าจิตหลอนมาก งั้นขอวิ่งอีก1 รอบนะคะ ๆ ไม่เชื่อไม่ลบหลู่เนาะ เจมส์เคยเจอผีปะ ผมไม่เคยเลยครับ แล้วผมก็ไม่เคยคิดว่าอยากจะเจอด้วยครับ พี่เกดล่ะพี่เกดเคยเจอปะ ไม่เคยเหมือนกันแต่อยากเจอเหมือนกันนะ เฮ้ย คือเราเข้าวัดอะแล้วอยากเห็นอะอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงที่คนเขาบอกว่าเจอผีหรือ ทำ ว่า ไมผีถึงอยู่ที่วัด ทั้งที่วัดเนี่ยมีบุญเยอะ เพราะเขาไปเอาบุญเปล่า เห็นไหมล่ะ เหมือนสมมติว่าถ้าเราหิวข้าวอะเราก็จะไปโรงอาหารเนี่ย เขาบอกว่าคนบาปคนไม่ดีผีไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเข้าวัดแล้วจะร้อน พี่เข้าที่หนาวมากเลยนะพี่ต้องเอาเสื้อหนาวมาใส่ตลอดเลย คนดีมาก แต่ถ้าผีหิวน้ำเนี่ยต้องกินน้ำอะไรเจมินะ ต้องกินเป๊ปซี่ไงแล้วเพื่อน แล้วพี่เจนนี่ล่ะ พี่เจนนี่มีเรื่องมาสู้กับเรื่องเด็ดๆของพี่เกดพี่อินเปล่า ที่ไม่มีเลยค่ะจริงๆพี่เป็นคนเชื่อวิทยาศาสตร์พ่อพี่ทำงานอยู่นาซาแม่พี่ทำงานอยู่นาปีส่วนพี่จะไปทำนาปัง ฉันน่ะเพิ่งเคยไปวิปัสสนากรรมฐานครั้งแรก แล้วไปเสร็จปุ๊บอะเขาของฉันเขาให้ถือศีล 8คนส่วนใหญ่จะเป็นป้าคุณยายภาคเหนือฉันไปที่เชียงใหม่แม่อุ้ย แม่ใครนะครับ แม่อุ้ย ทำไมแม่ของอุ้ย ไอ้อุ้ยมันมาปฏิบัติธรรมแม่เขาเลยต้องมาด้วย แม่อุ้ยมันเหมือนแม่เท่าอ่ะคำว่าแม่เท่าอะไรอย่างเงี้ย ยากอีก โอเค กูจะพูดทำวัยรุ่นแล้วกูจะไม่พูดคำเจาะจงเลยแล้วแล้วคือเขาประกาศว่าเนี่ยมีโครงการเนี่ยมีคนมีชื่อเสียงมีอะไรอย่างงี้มาร่วมโครงการเจนนี่ปานาดอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็ตื่นเต้นว่าโอ้ยมีคนมีชื่อเสียงแล้วแกคิดดูสภาพฉันตอนหน้าสดอ่ะเขาไม่เคยคิดว่ากูเป็นดาราเลยเขาเดินมาถามฉันว่าอะไรรู้ป่ะเป็นนางแบบเหรอลูกคนแรกฉันก็ปฏิเสธก่อนไม่ใช่ค่ะหนูอยู่แกรมมี่แล้วก็ไม่กล้าระบุนะอยู่แกรมมี่คนนี้มาเป็นนางแบบเหรอลูกเดินบ้างค่ะไม่เป็นนางแบบเหรอลูกค่ะหนูชื่อลูกเกดค่ะกูเลยผมรอยเป็นนางแบบไปเลยอ่ะแล้วปุ๊บมันต้องมีงดของสวยงามอะไรที่เกิดเป็นตัณหาด้วยใช่ปะมึงกำลังมีสมาธิเลยสักพักมีสะกิดพูดกับฉันกิฟสวยคือฉันน่ะมีกิฟติดผมไปกิฟปักไปเนี้ยที่แบบรวบผมเก็บให้มันเรียบร้อยเลยฉันก็แบบค่าขอบคุณค่าแต่ไม่อยากอะไรมากเพราะสวยอะไรเดี๋ยวของสวยงามมันเกิดเป็นตัณหาเขาบอกว่า20 บาทลูกมาเขาบอกคืออะไรคะมึงกูนั่งคุยอยู่ตรงนั้นน่ะเป็น10 นาทีตัณหาเกิดคุณยายมีลูกมาลูกขายกิฟต์20 บาทแล้วเดี๋ยวเขาจะมารับคุณยายกลับบ้านเขาก็เลยเห็นฉันเป็นดาราเขาเลยบอกจะขายกิฟต์กูแต่ก็แบบไม่อยากจะอะไรพวกนี้อยู่ในสินแปดก็เลยโอ๊ยไม่เป็นไรแล้วกันค่ะขอบคุณค่ะกว่าจะละทางนี้ได้ไปปุ๊บมึงกูหันมาทางเนี้ยโทรศัพท์ยื่นมาอย่างเงี้ยลูกชายแม่หล่อไหมด้วยความที่เขาบอกเขาดันโปรโมทว่ามีคนดังมาอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบโดนลุมแต่แต่ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากก็มองแบบขำๆตลกอะไรอย่างงี้แต่ไม่ได้เจอผีเจออะไร ผมรู้มาว่าเนี่ยพี่อินเนี่ยไม่เคยแพ้เกมไหนเลยของ GMMTV อันนี้คือโมหรือเปล่าเนี่ย ท่านพยายามแพ้ฉันไม่แพ้เลย โอ้ย ถามค่ะถาม วันนี้เนี่ยเราเลยจะยกเกมเนี่ยที่คล้ายๆกับไฮซีซั่นเนี่ยมาให้พี่อินแข่งแล้วพี่เจนแข่งหรือพี่เจนที่แข่งเจมินาแข่งผมแข่งด้วยดูดิว่ามันจะแพ้อีกสักรอบนะเฮ้ยเขา หมายความว่ายังไงอ่ะ เกมนี้นะครับมีชื่อว่าใครครับเนี่ยครับผมกติกานะครับเล่นเป็นรอบๆนะครับโดยแต่ละคนเนี่ยจะต้องเสียบถังโจรสลัดเด้งออกมาก่อนถึงจะมีสิทธิ์ตอบ แล้วก็ตอบว่าภาพที่เห็นเนี่ยคือภาพที่ผสมจากหน้าใครบ้าง ผู้ที่ตอบผิดก็โดนทำโทษไปตามกฎ เอาหน้าจุ่มหม้อที่กำลังเดือดอยู่ ท่าไหนจุ่มท่าไหนเจมส์กับพี่จับคู่แข่งกันแล้วก็3 คนนี้จับคู่แข่งกัน3 คน แล้วหาผู้ชนะของ2 ฝั่งมาแข่งกันอีก1 ที มาเลยผมพร้อมมากแล้ว รูปคนแรกนะคะ เฮ้ยฉันได้คนหนึ่งแล้ว เฮ้ยอันนี้ผมรู้ ฉันได้แล้ว2 คนมี2 คนแล้วมันไม่เด้งเลยอ่ะ รู้แค่คนเดียวอ่ะ มือแป๊บนึงมันเด้งมีอยู่จริงปะเก๋จะพูดดัง
ตอบพี่มาร์คกับพี่การอัตพันธ์ดูจากตากับปากครับ ฉันตอบค่ะ ครับ มาร์คกับออฟจุมพลค่ะ ผมว่าถูก อันนี้ผมว่าถูก ไม่ต้องดูเลยฉันสมองฉันหลับตาแล้วฉันมองได้แต่ค่ะ อาจจะปัง อาจจะปัง ยากมาก ชนะได้อะไรหรอ ได้หน้าเฉย โดนพูดเลยเหรอ อันนี้คือหน หน ว ว ด ดอะเนี่ย อันนี้คือผมมันไม่ใช่หนวด โฟนพี่ยกให้โฟนจัดการเลยโฟนรัวแล้วดูชอบที่สุดแล้ว จำผมได้ไหมฮะ แป๊บนึงเหมือนภาพพุ่งไปออกกำลังกายเลยอะ รอบล่าสุดผมแพ้ไป คราวนี้เป็นรอบของพี่เกดพี่อินแล้วก็โฟร์ด้วย ก็มาดูกันนะครับว่าใครจะเสียบแล้วมันจะเด้งก่อนนะจ๊ะ เล่นกัน3คนนี้คือคนแพ้2คนเหรอครับ ใช่สิเฮ้ยโอ้โหใครจะแพ้ใครจะแพ้ พี่ไม่บอกว่าพี่ไม่แพ้อยู่แล้ว พี่อินบอกว่าพี่ไม่เคยแพ้ในจี โฟน ที เคย วี เห็นท่านี้เปล่าเนี่ยสองขอถ่ายรูปของทั้ง3คนคือรูปนี้ค่ะโอ้ยฉันรู้เลยอันนี้ง่ายอ่ะ ตาย พี่เอิร์ธกับพี่ซีพี่ซีอ่ะใช่ แต่ไม่รู้ใช่พี่เอิร์ธหรือเปล่า ปากเนี่ยเป็นของพี่ซีหนวดเนี่ยแก้มเนี่ยเป็นของพี่ซีจมูกก็เป็นของพี่ซีแต่ตาเนี่ย ตาผสม ยืนยันคำตอบค่ะ พี่เอิร์ธกับพี่ซีอ่ะ ถูกต้อง ยาก ใช่ ยาก โอ้โห เฮ้ยโฟร์มึง สวัสดีฮะผมมาทวงมรดกฮะคิวนี่เขาไม่ค่อยจะมีอยู่ นี่มันเลยต้องเติมไหมเจมส์ ผมมีคนหน้าอกครับ ผมจะเห็นพี่เจนนี่ติดสุด โฟนต้องแข่งกับพี่ ชนะพี่ให้ได้สิ รอบนี้นะครับจับคนแพ้เนี่ยของแต่ละรอบเนี่ยมาแข่งกัน ดูซิว่าใครเนี่ยจะเป็นไอ้ที่แพ้ ถ้าพร้อมแล้ว3 2 1เริ่มครับ รูปค่ะดูรูปโอ้โหเฮ้ยจะมีนายคนแรกนะคะ มีพี่บุ๊กกับฟุก มีพี่บุ๊กกับฟุกอัลฟาครับ อันนี้ยาก เก่งอ่ะ เจมินายชนะนะครับ และไอ้ขี้แพ้ หรือว่าเราจะตัดสินหาไอ้ขี้แพ้แบบของจริงแล้วมีอีกกี่รูปอะ2 รูปอะโอเค ทำโทษรอบนี้ก่อนค่ะ มันจะมีให้ติดอีกเหรอครับในหน้าผมเนี่ยตอนเนี้ย มีใต้ถุงใต้ตา เพื่ออะไรเข้าสิวเซียนที่เยอะเหมือนกันนะ ไม่อินน้อย โฆษณาเข้าได้นะครับเนี่ยโอ้ยสิวเซียน ระหว่างพี่เกศพลนะครับกับพี่อินนะครับคู่ไม่เคยแพ้เกมไหนของจีเป็นทีวีมาก่อนนะครับมาตัดสินว่าเขาจะเป็นไอ้ขี้แพ้จริงๆหรือเปล่านะครับพร้อมหรือยัง ผมไม่อยากแพ้เหมือนกัน มีการขู่กันนะครับมือเริ่มมา เดี๋ยวพี่เสียบไกลๆแล้วกันเอาแล้วกัน ไม่ต้องออมหรอกนะเรื่องอย่างเงี้ย ถ้าพร้อมแล้ว3 2 1เฮ้ยอันนี้ง่าย อุ้ยอันนี้คือณนนท์กับมิกครับ ไหนครับมิก มิกสิริว มิกซิล มิกสิริว และณนนท์ ครับผม เป็นคำตอบที่ ไอ้ขี้แพ้ มึงก็แพ้ของกูแหละ ฉันได้ลองฉันได้อันดับ3 สี่ และไอ้ขี้แพ้ของเราวันนี้นะครับ ก็คือเป็นพี่เกรทของพวกเรานะครับผม จัดไปสัก1 ชิ้น เพิ่งเห็นพี่อินเมื่อไหร่พี่เอ็นหันซ้ายได้ไหมยัดหูเลย หูเยอะไปนิดนึง บอกให้แว็กซ์บ้าง จริงจังจอมแก่น ตอนนี้เหลือรอบไฟนอลเนี่ยจะมีเจมินายผมนะครับแล้วก็พี่เจนนี่นะครับมาตัดสินว่าใครเนี่ยจะเป็นไอคนที่เก่งที่สุดและเป็นชนะทุกเกมทุกแมตช์ ดิวค่ะ เก่งว่ะเก่งว่ะ ดิวแป๊บนึง ผมตอบพี่ดิวกับพี่ฟอสครับ ดิวกับฟอนดูจากอะไรครับจมน ดูจากความสูงครับ แล้วก็ตาครับ ฉันเก่ง ฉันบอกดิวก่อน ฉันช่วยชนะคนละครึ่งแมตช์ จริง ๆ พี่เจนอ่ะไม่พี่เจนไม่พี่เจนแพ้ แต่เจนก็เคยแพ้มา1 แล้วเราแพ้1 ก็แสดงว่าเราคือ3 คนคือผู้ชนะร่วม
โฟร์ผมว่าพี่เจนนี่เนี่ยขาดคาราจริงจริง โอ้ยน่ารักนะเฮ้ยมันเข้านะน่ารักนะเธอ เขาดูว่าเขาประจอง ทำไมกูติดแล้วกูดูเป็นผู้ชายสุดเลยอะมาบอสโพสต้องไม่อย่างงี้คิ้วขมวดคิ้วติดกันคิ้วติดกันปิดปากลุงกูเครียด สุดยอดครับยังไงวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่เกรซพี่อิน แล้วก็พี่เจนนี่ด้วยนะครับ ขอบคุณ ที่ ค่ะ มาเป็นมิตรชวนกินชวนพวกเรามาแชร์ร้านอร่อย ประจำแก๊งนะครับผม ขอบคุณน้องโฟนแล้วก็น้องเจมส์แล้วก็พี่เจนนี่เหมือนกันนะครับ ค่ะ ที่มาจอยกันวันนี้แล้วก็ขอบคุณฮิโตริชาบูด้วยที่ให้พวกเราได้อิ่มอร่อยกันแบบนี้นะครับ งั้นเราฝากผลงานกันหน่อยดีกว่าเรื่องพี่อินเลยก็ได้ครับผม ไม่มี ผมสองคนนะครับเกรดอินนะครับก็จะมีแฟนมีตที่แคนเบเดียนะครับที่ต่อไปนั่นเองนะครับผมก็ประกาศไปเรียบร้อยแล้ว รวมอ่ะ โรมอ่ะปีหน้าส่วนถ้าใครคิดถึงวันดียอยักษ์ก็สามารถไปดูย้อนหลังกันได้นะครับสำหรับส่วนปีหน้าจะมีผลงานอะไรให้ติดตามก็ฝากติดตามกันทางช่องทางGMTVด้วยนะครับครับผม ค่ะของเจนนี่นะคะฝากแฟนมีดด้วยนะคะฝากจัดให้เจนนี่ด้วยนะคะ อยากดีบ้างบ้านหลอนออนเซลนะคะ EP 3นะคะที่ไปเล่นมานะคะกับโชกุนนะคะก็ติดตามนะคะทุกผลงานของ GMTV นะคะทั้งรายการที่ไปออกนะคะแล้วก็ซีรีส์ที่ไปรับเชิญนะคะแล้วก็ฝาก YouTube เจนนี่ปานันด้วยค่ะขอบคุณค่ะ แล้ววันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณเป๊ปซี่ด้วยนะครับที่ให้พวกเรามาทานร้านอร่อยๆกันนะครับแล้วก็ขอฝากแคมเปญดีๆด้วยนะครับเป๊ปซี่มิตรชวนกินให้ผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผม ครับผมโดยเฉพาะสายกินนะครับเวลาหิวนี่ช่วยได้เยอะเลยนะครับเพราะเข้าร่วมร้านอร่อยนะครับมากมายกว่า100 ร้านค้านะครับในแคมเปญเป๊ปซี่มิตรชวนกินนะครับให้เราได้ไปเลือกตามกินกัน ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารไทยชาบูหมูกระทะหรืออาหารนานาชาตินะครับมีครบหมดเลยในที่เดียวครับ นี่ไงล่ะครับผมวันนี้ก็ต้องขอบคุณเป๊ปซี่ด้วยนะครับที่ให้พวกเรามาทานร้านอาหารอร่อยๆกันนะครับแล้วก็ขอฝากแคมเปญด้วยนะครับแคมเปญเป๊ปซี่มิตรชวนกินให้ผู้ชมทุกคนด้วยนะครับและเพื่อนๆที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ www.pepsimitchonkin.com ได้นะครับหรือว่าสแกน QR code ที่ขึ้นอยู่ตรงมุมจอทางด้านนี้แล้วกันนะครับวันนี้เพราะว่าตอนนี้นะครับเขามีกิจกรรมแจกแต้มฟรีอยู่นะครับจะบอกว่ามิตรชวนกินอย่างพวกเราเนี่ยได้แต้มง่ายมากๆนะครับไม่ว่าจะสมัครเช็คอินร้านอาหารหรือว่ารีวิวร้านอาหารก็ได้แต้มฟรีๆไปเลยครับผมอย่าลืมเข้าไปร่วมสนุกกันนะครับเพราะชวนเมื่อไหร่ก็อร่อยกับเป๊ปซี่มิตรชวนกินไปสัมภาษณ์ Kendall Jenner มาดีใจครับดีใจก็เป็นโอกาสอีกโอกาสหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่าคนปารีสเนี่ยก็น่ารักดีแล้วก็สวยๆกันหลายคนเลย คนมาเล่นน่ารักแล้วคนปานันราคาน่ารักไหมครับ ให้พี่เกรซกินคนเดียวไม่แบ่งมา